นี่ครับส้มตำเรามาแล้วครับตำทะเลนะครับทะเลแบบสุกๆครับเห็นแล้วซีดปากมีมะนาวชิ้นใหญ่ๆนะครับมีกุ้งมีปลาหมึกมีปูนะครับสงวนราคาที่150 บาทนะครับใครสนใจมาอุบลครับทักเข้ามาเดี๋ยวพาไปกินครับแต่จ่ายเองนะครับแล้วก็ผลผลิตจากการย่างมาแล้วครับย่างหมูครับมีมาแล้ว